ถุงเท้าจากเยอรมันคู่ละ 1,600 บาทจะดีกว่าถุงเท้าจากช้อปปี้คู่ละ80 บาทมากแค่ไหนวันนี้เรามีถุงเท้า4แบรนด์4ประเทศ4ช่วงราคามาเปรียบเทียบกันคู่ไหนเหมาะคุณมากที่สุดไปดูกันเลยก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสเกตบอลวิ่งระยะสั้นวิ่งระยะไกลผมว่าถุงเท้ากันลื่นน่าจะเป็นอะไรที่เพื่อนๆเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างโดยทั่วไปถุงเท้ากันลื่นมันก็จะเป็นถุงเท้าที่มียางซิลิโคนอยู่ที่ฝ่าเท้าของถุงเท้านะครับแตกต่างกันไปแต่ละเทคโนโลยีของยี่ห้อบางยี่ห้อก็จะมีแค่ด้านนอกบางยี่ห้อก็จะมีทั้งด้านนอกด้านในด้วยซึ่งตัวยางกันลื่นที่ฝ่าเท้าของถุงเท้าเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่อง performance ของการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนทิศทางด้วยความเร็วการวิ่งทำให้ข้อเท้าเราสเตเบิลมากขึ้นลดอาการบาดเจ็บได้รวมไปถึงลดการลื่นไหลระหว่างฝ่าเท้าเรากับรองเท้าภายในทำให้การออกกำลังกายหรือแข่งกีฬาเรามี performance ที่ดีขึ้นไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยถุงเท้าจาก Shopee ในราคา80 บาทที่ผมได้มาเรามาเริ่มดูที่ลายกันนะครับก็จะมีเขียนยี่ห้อของแบรนด์อยู่น่าจะชื่อว่า H3 นะครับยี่ห้อนี้ดูเหมือนจะเป็นยี่ห้อของประเทศไทยนะครับโดยความยาวของเขาก็จะเป็นแบบ mid calf นะครับก็คือขึ้นไปถึงประมาณครึ่งหน้าแข้งนะครับมาดูที่ยางซิลิโคนกันนะครับตัวซิลิโคนของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเด่นชัดเลยจะนูนๆหนาๆอย่างนี้นะครับแล้วก็แผ่ไปทั่วบริเวณฝ่าเท้าของถุงเท้านะครับโดยที่แต่ละข้างของเขาก็จะมีบอกนะครับว่าข้างไหนใส่ข้างซ้ายข้างไหนใส่ข้างขวาก็ที่สำคัญของถุงเท้าคู่นี้นะครับจะมาในรูปแบบฟรีไซส์นะครับก็คือจะไม่ได้มีไซส์สำหรับเท้าเล็กหรือว่าเท้าใหญ่นะครับโดยวัสดุเนื้อผ้านะครับก็จะเป็นลักษณะถุงเท้าที่เราพบได้ทั่วไปนะครับตัวยางซิลิโคนค่อนข้างจะหนาแล้วก็แน่นนะครับมาเริ่มที่การเปรียบเทียบข้อที่1นะครับก็คือการยึดเกาะของตัวถุงเท้าที่มียางซิลิโคนที่ฝ่าเท้านี่แหละครับโดยตัวนี้นะครับเท่าที่ผมลองใช้มานะครับมันจะให้ความยึดเกาะที่ค่อนข้างแน่นแนบไปกับพื้นรองเท้าหลังจากการใช้งานเนี่ยตัวซิลิโคนก็ไม่ได้มีการหลุดลอกอะไรถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับโดยตัวซิลิโคนมันค่อนข้างจะหนึบประมาณนึงนะครับเวลาใส่ถุงเท้าอาจจะมีความลำบากนิดนึงโดยส่วนตัวที่ผมใช้เตะฟุตบอลนะครับมันก็จะรู้สึกยึดเกาะค่อนข้างแน่นกับรองเท้าจนบางครั้งอาจจะรู้สึกแน่นไปนิดนึงตัวนี้ผมขอให้คะแนนการยึดเกาะไปที่2จาก3คะแนนนะครับเนื่องจากการยึดเกาะของเขาเนี่ยแน่นจริงครับแต่อาจจะขาดความนุ่มนวลไปหน่อยเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆที่ผมจะพูดต่อไปส่วนตัวเนื้อผ้านะครับจะเห็นว่าถุงเท้าเนี่ยจะเหมือนลักษณะถุงเท้าปกติที่เราเคยเห็นทั่วไปถุงเท้านักเรียนในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าพูดถึงความกระชับก็ไม่เลวเลยนะครับโดยเฉพาะตรงนี้ยังไม่มีการยืดหรือหย่อนย้วยอะไรของถุงเท้าบริเวณข้อเท้าเลยนะครับโดยเขาก็จะมีการแบ่งรูปแบบผ้าอยู่ประมาณนึงตรงข้อเท้าจนมาถึงตรงด้านบนของเท้าจะมีเป็นลักษณะเป็นขีดๆแนวนอนนะครับส่วนตรงตะตุ่มของเราเขาก็มีความเป็นตารางอย่างนี้อยู่แล้วก็แบ่งไปตรงส่วนของปลายเท้าจากขีดมันก็จะมาเป็นถุงเท้าลักษณะปกติที่เราเห็นทั่วไปพูดง่ายๆเหมือนเขาพยายามกระชับตรงข้อเท้าของเราและฝ่าเท้าด้านบนแล้วก็มีให้ความรู้สึกลักษณะพิเศษที่ตรงตะตุ่มนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าตอนใส่จริงเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างของแต่ละดีเทลที่เขาทำแยกมาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเทียบกับคู่ต่อไปให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่เบื้องต้นผมขอให้คุณภาพเนื้อผ้าความนุ่มนวลในการใส่ฟีลลิ่งในการใส่รวมไปถึงทั้งเท็กเจอร์ต่างๆที่เกณฑ์ทั่วไปก่อนนะครับ 1.5 คะแนนจาก3ครับมาที่เกณฑ์ข้อต่อไปของการเปรียบเทียบนะครับนั่นคือความทนทานครับตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับเพราะผมใส่มาค่อนข้างจะหลายครั้งหลายเดือนมากโดยที่ซิลิโคนของเขาเนี่ยไม่ได้มีการหลุดลอกอะไรไปเลยเนื้อผ้าไม่มีขาดอาจจะมีขุยๆเล็กน้อยอันนี้เป็นปกตินะครับตัวนี้เนี่ยผมขอหักคะแนนด้านความที่มันมีลุ่ยอยู่เมื่อเทียบกับตัวอื่นๆเอาไป 2.5 คะแนนด้านความทนทานครับแต่ว่าก็ถือว่ามันเป็นมาตรฐานที่ดีของความทนทานของถุงเท้าสักคู่นะครับเพราะตัวนี้ผมจะเห็นเพื่อนๆของผมเนี่ยใส่หลายคนนะครับบางคนนี่ใส่จนจากขาวเป็นดำเลยนะครับแต่ก็ยังใส่ได้ไม่มีปัญหาอะไรโดยถุงเท้าคู่นี้เนี่ยผมได้มาจาก Shopee ในราคา80 บาทนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบไปเตะบอลที่สนามบอลนะครับก็อาจจะเห็นคู่นี้ขายทั่วไปในหลายๆสนามราคาจะอยู่ที่ประมาณ130 บาทเท่าที่ผมเคยเจอมานะครับถ้าให้แนะนำสำหรับคนที่ชอบวิ่งนะครับคู่นี้อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการถุงเท้าหนาๆนุ่มๆขนาดนั้นนะครับจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางก็ไม่ได้บางเกินไปแนะนำว่าเหมาะสำหรับคนที่วิ่งทั่วไปอาจจะระยะสั้นออกกำลังกายในชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับด้านการระบายอากาศก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่อะไรเป็นพิเศษนะครับต่อไปแบรนด์ทาบิโอะถุงเท้าสัญชาติญี่ปุ่นก่อตั้งในปี 1968
โดยแบรนด์นี้เขาทำแต่ถุงเท้าอย่างเดียวจริงๆเลยนะครับเด่นในด้านคราฟต์แมนชิพความพิถีพิถันวัสดุคุณภาพสูงสไตล์ญี่ปุ่นโดยแบรนด์นี้เขามี270สาขาทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับแล้วก็นิยมในหมู่นักกีฬาญี่ปุ่นอย่างมากโดยคู่นี้ผมได้มาในราคา650 บาทนะครับมาดูที่รูปลักษณ์ที่สะดุดตาก่อนนะครับนั่นก็คือนิ้วเท้า5นิ้วนะครับโดยถ้าใครเห็นเนี่ยก็จะรู้เลยว่าแบบนี้เป็นรองเท้านักกีฬาญี่ปุ่นชอบใส่มากๆตัวของทาบิโอเขาจะมีทั้งไซส์แล้วก็ข้างซ้ายข้างขวาที่จำเพาะเจาะจงของแต่ละข้างนะครับด้วยความที่นิ้วเท้ามันมี5นิ้วจำเพาะเจาะจงนะครับของยี่ห้อทาบิโอเนี่ยครับไซส์เขาจะปักมาอย่างนี้ถ้าเพื่อนดูดีๆอันนี้จะไซส์ M นะครับมาดูที่กริปกันนะครับจะมีที่บริเวณนิ้วเท้าและด้านหน้าแล้วก็บริเวณส้นเท้านะครับบริเวณตรงกลางจะไม่ได้มียางกริปนะครับด้านความยาวนะครับมันจะสั้นกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับก็คือจะต่ำกว่าตรงครึ่งแข้งสูงขึ้นมานิดนึงกว่าข้อเท้านะครับเปรียบเทียบความยาวกับคู่เมื่อกี้ก็จะอยู่ในระดับครึ่งแข้งคล้ายๆกันนะครับตัวนี้อาจจะสั้นกว่านิดนึงโดยที่ถ้าเพื่อนๆดูที่เนื้อผ้าเนี่ยผมใช้มาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ความยุ่ยอะไรเนี่ยน้อยมากถ้าเพื่อนๆได้จับเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่าเนื้อผ้ามันดีมากเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงให้คู่เมื่อกี้แค่1คะแนนนะครับเพราะ3คะแนนมันอยู่นี่มาเริ่มจากด้านบนของส่วนข้อเท้านะครับเนื้อผ้าก็จะเป็นแบบหนึ่งตัวนี้จะไม่ได้รัดมากนะครับแต่กระชับค่อนข้างดีระบายอากาศดีเยี่ยมลงมาที่ข้อเท้าด้านล่างนิดนึงนะครับตรงนี้จะแน่นและเหมือนเขาตั้งใจให้มันกระชับตรงช่วงนี้เป็นพิเศษถ้าดูโดยรวมเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่าเนื้อผ้ามีการกระชับแตกต่างกันสเปซิฟิกมาเป็นพิเศษต่อไปบริเวณส่วนโค้งของเท้าด้านหน้านะครับตรงนี้เนี่ยเขาเจาะรูมาเป็นพิเศษเหมือนต้องการให้ระบายอากาศได้ดีเยี่ยมและตรงที่ส่วนเท้าด้านบนของเราเนี่ยเขาก็บุเนื้อผ้าให้มันเป็นตารางอย่างนี้ครับเพิ่มความกระชับเข้าไปอีกแล้วพอมาที่ส่วนปลายเท้านะครับก็จะเห็นว่ามันบานออกเพิ่มความสบายในช่วงปลายเท้านะครับโดยที่นิ้วเท้าของเขาเนี่ยแยกเป็น5นิ้วตามเท้าเราเลยนะครับดูในแว็บแรกนี่อาจจะดูตลกนะครับแต่ใส่จริงเข้าไปเนี่ยสบายสุดๆตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะรำคาญช่วงระหว่างตรงกลางนิ้วเท้าเราแต่ละนิ้วเนี่ยนะครับแต่เวลาใส่เข้าไปเนี่ยจะรู้สึกว่านุ่มนวลระหว่างนิ้วแต่ละนิ้วมากๆจะไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรรำคาญอยู่ที่ปลายเท้าเราเลยส่วนด้านฝ่าเท้านะครับเขาจะบุตรงนี้เป็นบริเวณตารางเหมือนด้านบนนะครับก็จะให้ความกระชับที่ดีเยี่ยมเลยนะครับตัวทาบิโอผมขอให้การยึดเกาะที่ 2.5 คะแนนละกันครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวก่อนหน้าเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าก็จริงแต่ว่าการยึดเกาะของเขาเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มนวลไม่ได้มีความแน่นมากเกินไปนะครับยังพอจะเคลื่อนตัวได้สะดวกสบายในรองเท้าของเรานะครับเปรียบเทียบกับตัวนี้อาจจะเหนียวไปนิดนึงการยึดเกาะถือว่านุ่มนวลถึงแม้ว่ามันจะมีความหลุดของซิลิโคนไปบ้างนะครับแต่ก็ยังยึดเกาะได้ดีหลังจากใช้งานมาแล้วหลายครั้งนะครับตัวส่วนของเนื้อผ้านะครับมีการแบ่งสัดส่วนกระชับระบายอากาศดีไม่ต้องพูดเยอะครับ3คะแนนด้านความทนทานนะครับจะเห็นได้นะครับว่าดีกว่าตัวนี้ในด้านของการลุ่ยของเนื้อผ้านะครับตัวนี้ผมใช้มาหลายครั้งมากไม่มีความลุ่ยอะไรเลยแต่ข้อเสียคือตรงกริปของมันเนี่ยแหละครับอาจจะมีรอยหลุดออกไปได้บ้างนะครับแต่ว่าบริเวณด้านบนกับปลายนิ้วนี่ดีเยี่ยมนะครับมีแค่ตรงส้นเท้าเนี่ยแหละครับอาจจะเป็นจุดที่ผมเสียดสีค่อนข้างบ่อยมันก็เลยมีการหลุดลอกไปบ้างเรื่องความทนทานของตัวผ้าผมให้ไปที่3คะแนนนะครับส่วนบริเวณกริปที่ฝ่าเท้าผมคงให้ได้ที่2คะแนนรวมกันความทนทานผมขอให้ที่ 2.5 แล้วกันครับตัวโน้ตผ้านี่ค่อนข้างดีขาดตรงกริปซ็อกอาจจะมีหลุดลอกง่ายไปหน่อยตัวนี้เขาไม่ได้ฟรีไซส์นะครับมีไซส์ให้เลือกเพื่อนๆสามารถเลือกให้เข้ากับเท้าของเพื่อนได้เลยนอกจากนี้เขายังมีแบบให้เลือกถ้าเพื่อนๆไม่ชอบถุงเท้าที่มีนิ้วแบบนี้ก็สามารถเลือกแบบไม่มีนิ้วได้รวมไปถึงความยาวของถุงเท้าเขาก็มีให้เลือกแบบข้อสั้นกว่านี้ก็มีนะครับโดยส่วนตัวผมชอบตัวนี้มากๆนะครับอาจจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งที่ตรงนี้มันจะลอกง่ายนิดนึงตรงต้นเท้าสำหรับคนที่ชอบวิ่งนะครับตัวนี้ก็เหมาะมากๆเป็นตัวที่ใส่แล้วกระชับระบายอากาศได้ดีผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับแต่แน่นอนถ้าคนที่ชอบหนานุ่มตัวนี้มันก็จะไม่ได้มีความหนานุ่มขนาดนั้นนะครับแต่มันจะค่อนข้างมีการระบายอากาศที่ดีของเนื้อผ้านะครับต่อไปคือถุงเท้า V Foot นะครับตัวนี้มาจากเกาหลีนะครับประวัติของยี่ห้ออาจจะไม่ได้เก่าแก่เหมือนตัวทาบิโอนะครับตอนแรกที่ได้มาเนี่ยเขาจะใส่มาในถุงแบบนี้นะครับแต่ถุงมันจะไม่ได้ขุ่นแบบนี้นะครับอันนี้ผมเอาไปใส่ของมาสักพักแล้วตรงนี้นะครับยี่ห้อของเขา V Foot Air Grip Sport Sock นะครับความยาวอยู่ที่มิดนะครับถุงก็จะเป็นตัวซิปล็อกแล้วก็จะมียี่ห้อโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับแน่นอนว่าถุงเท้าคู่นี้ก็มีไซส์ให้เพื่อนเลือกเพื่อนๆสามารถเลือกให้เข้ากับขนาดเท้าของเพื่อนๆได้เลย
โดยส่วนตัวผมจะใส่ไซส์ M นะครับเพื่อนๆสามารถดูไซส์ที่ข้อเท้าด้านในของถุงเท้าได้โดยความน่าสนใจของถุงเท้ายี่ห้อนี้คือเขาไม่ได้เริ่มจากการทำถุงเท้ามาก่อนนะครับแต่เขาเริ่มมาจากการทำโฟมโพลียูริเทนนะครับซึ่งใช้ในอุตสาหกรรมจอ LED ของมือถือสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งเขาต่อยอดมาทำถุงเท้ากิบซ็อกในภายหลังโดยได้อินสปิเรชันเรียนแบบโครงสร้างเซลล์ปุ่มดูดของปลาหมึกที่จะทำให้ช่วยระบายอากาศแม้ในสภาวะที่ถุงเท้าเรามีเหงื่อนะครับโดยคู่นี้ผมสั่งซื้อออนไลน์มาจากเว็บของเขาโดยตรงในราคา900 บาทนะครับเรื่องรูปลักษณ์ของถุงเท้านะครับมาเริ่มกันที่นิ้วโป้งของเท้านะครับข้างซ้ายข้างขวาก็จะแตกต่างกันนะครับโดยที่เขาก็จะมียางเริ่มมาตั้งแต่บริเวณนิ้วโป้งมาที่ฝ่าเท้ามีการกระชับตรงกลางแล้วก็มาที่ส้นเท้าด้วยตัวนี้ผมเลือกถุงเท้ามาเป็นข้อสั้นนิดนึงนะครับตรงข้อมันก็จะค่อนข้างกระชับได้ดีนะครับด้านในจะมีไซส์ของเราบอกอยู่ส่วนเท็กเจอร์ตรงนี้จะเป็นตะปุ่มนะครับเวลาผมใส่ผมค่อนข้างชอบฟีลลิ่งบริเวณข้อเท้านะครับพอมาที่บริเวณส่วนงอของข้อเท้าก็จะมีผ้าเป็นลักษณะตารางอย่างนี้นะครับแล้วถัดลงมาด้านบนของเท้าก็จะมีเป็นขีดๆอย่างนี้ให้กระชับนะครับส่วนปลายมันก็จะเป็นนุ่มๆเหมือนถุงเท้าทั่วไปที่เราเคยเห็นนะครับตรงนี้จะบอกนะครับว่าอันไหนข้างขวาอันไหนข้างซ้ายนะครับมาพูดถึงการยึดเกาะนะครับด้วยความที่ทางแบรนด์เนี่ยเชี่ยวชาญในด้านการทำยางตรงนี้อยู่แล้วแน่นอนว่าการยึดเกาะค่อนข้างดีเลยนะครับที่สำคัญของตัวนี้คือด้านในครับนอกจากด้านนอกเขาจะมียางแล้วด้านในเขาก็มียางอีกชั้นหนึ่งครับเป็นสาเหตุว่าทำไมการยึดเกาะมันค่อนข้างดีมากเลยครับเริ่มไปตั้งแต่บริเวณนิ้วเท้าของเราฝ่าเท้าตรงกลางไปจนถึงส้นเท้าเหมือนกับด้านนอกเปียบเลยครับแต่ตำแหน่งของเขาเนี่ยเขาจะตั้งใจให้มันสับหว่างกันระหว่างด้านในด้านนอกถ้าเพื่อนสังเกตดีๆเทียบกับคู่อื่นก่อนหน้านี้เนี่ยด้านในเขาจะไม่ได้มียางหนึบแบบนี้นะครับอย่างด้านในของทาบิโอก็จะเป็นเนื้อผ้าปกติไม่ได้มีตัวยึดเกาะอะไรเสริมพูดมาขนาดนี้แล้ว3คะแนนของการยึดเกาะเอาไปเลยครับแน่นอนว่ามันยึดเกาะได้ดีแล้วก็นุ่มนวลด้วยโดยแบรนด์นี้เนี่ยเขามีเนื้อผ้าให้เลือกหลายแบบนะครับแบบบางก็มีแบบหนานุ่มก็มีอันนี้น่าจะเป็นแบบกลางๆที่ผมเลือกมาช่วงนั้นเหมือนเขาเพิ่งออกตัวนี้มาใหม่ชื่อว่า Air Grip ผมก็เลือกมาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับทาบิโอเนี่ยตัวนี้มันจะหนากว่านิดนึงตัวเนื้อผ้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีการสเปซิฟิกให้กระชับรูปเท้าของเราจำเพาะเจาะจงเหมือนของทาบิโอนะครับอาจจะมีเนื้อผ้าเท็กเจอร์ที่แตกต่างกันไปถ้าเทียบกับทาบิโอเนื้อผ้าตัวนี้ผมให้ที่2 จาก 3 คะแนนครับเรื่องของความทนทานนะครับการเป็นขุยความลุ่ยไม่มีนะครับรวมไปถึงตัวยึดเกาะนะครับทั้งด้านในด้านนอกไม่มีหลุดเลยสักอันถือว่าดีมากๆเอาไปที่3 คะแนนเลยครับโดยผมว่าข้อดีของคู่นี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบวิ่งในสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวนิดนึงหรืออยากได้ความหนานุ่มของถุงเท้ายี่ห้อนี้เขามีให้เลือกหลายแบบตัวนี้ก็จะนุ่มกว่าหน่อยเมื่อเทียบกับคู่อื่นที่ผมมีนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเลือกเนื้อผ้าดูได้รวมไปถึงความสั้นยาวของถุงเท้าด้วยนะครับแบรนด์นี้เขามีให้เลือกหลายแบบเลยครับ V-Foot จากเกาหลีมาที่คู่นี้กันเลยนะครับ Falca Forgive Stabilizing Sock ก็เป็นถุงเท้าสัญชาติเยอรมันนะครับที่ก่อตั้งมาตั้งแต่1895นะครับโดยยี่ห้อนี้เนี่ยเขาจะดังมากในอุตสาหกรรมแฟชั่นเรื่องของความพรีเมียมของเนื้อผ้าความใส่สบายแล้วก็มีสีสันต่างๆให้เลือกมากมายนะครับด้วยความที่ยี่ห้อนี้เนี่ยมันมีอายุมานานมากๆแน่นอนว่าเขาก็ต้องมีการทำถุงเท้าเกี่ยวกับกีฬาโดยเฉพาะซึ่งตัวที่ดังมากๆของเขาเนี่ยก็คือถุงเท้ากันลื่นคู่นี้แหละครับโดยจากที่ผมได้ไปดูในหลายๆช่องของต่างประเทศนะครับเขายกให้ถุงเท้ายี่ห้อนี้เป็นถุงเท้ากันลื่นอันดับต้นๆในหลายๆช่องเลยครับตัวนี้ที่ผมได้มาในราคา 1,600 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูแพ็กเกจจิ้งกันเร็วๆนะครับโดยที่ด้านหน้าเขาจะเขียนยี่ห้อแล้วก็ชื่อถุงเท้านะครับ Forgive Stabilizing นะครับ Ergonomic Sport System นะครับก็จะมีชื่อตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับโดยแน่นอนว่ายี่ห้อนี้มีไซส์มาให้เลือกกันตามขนาดเท้าของเพื่อนๆเลยนะครับด้านข้างเขาจะบอกเลยนะครับว่าใช้กับกีฬาได้มากมายหลายประเภทตัวนี้เขาก็จะบอกเลยนะครับว่าเขาเด่นในกีฬาที่เน้นการเปลี่ยนทิศทางด้วยความเร็วนะครับด้านหลังก็จะเป็นบอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมขอแกะแป๊บหนึ่งนะครับด้านในก็จะบอกข้อมูลต่างๆอีกนะครับตรงนี้ก็มีเน้นย้ำอีกรอบว่ากีฬาอะไรที่เหมาะกับถุงเท้าประเภทนี้บ้างก็แทบจะทุกกีฬาครับตรงนี้ก็จะมีรูปวิธีการใส่ถุงเท้าซึ่งเราก็น่าจะใส่เป็นทุกคนแหละครับแต่ถ้าดูดีๆเนี่ยเหมือนเขาอยากให้กลับถุงเท้าประมาณนึงแล้วเราก็สวมเข้าไปแล้วก็ค่อยใส่ขึ้นมาแต่ผมว่าก็ลองใส่แบบทั่วไปไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับนอกจากนี้เขายังมีหนังสือมาให้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันก็เพิ่งเคยเจอนะครับว่าถุงเท้ามันต้องมีคู่มือการใช้ขนาดนี้ด้านหลังมี QR ถ้าเพื่อนๆอยากลองสแกนก็ลองดูนะครับ
มาที่ตัวถุงเท้ากันบ้างนะครับความโดดเด่นของยี่ห้อนี้คู่นี้ก็คือลายตัวนี้เนี่ยครับเขาจะบอกซ้ายขวาที่ด้านหลังของข้อเท้าของเราอย่างชัดเจนด้านบนก็จะมียี่ห้อฟาลกาบนเท้าด้านบนของเราก็จะมีบอกข้างอีกรอบนะครับว่าซ้ายหรือขวาเปรียบเทียบกับคู่อื่นๆนี่สูงกว่าประมาณนิ้วหนึ่งนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงนิดนึงก็ประมาณครึ่งหน้าแข้งนะครับเนื้อผ้าบริเวณหน้าแข้งเนี่ยครับก็จะมีความกระชับทั่วไปนะครับลงมาเนี่ยมันจะบีบข้อรีบลงมานิดนึงช่วงนี้ดูจะกระชับกว่าปกติเล็กน้อยตรงแท่งแนวตั้งขาวๆนี่มันจะได้ความรู้สึกนูนๆนะครับแล้วพอลงมาตรงตะตุ่มเนี่ยรู้สึกว่ามันกระชับขึ้นอีกเป็นพิเศษเลยนะครับเพื่อลองดูช่วงตะตุ่มจากด้านหน้านะครับผ้ามันจะอัดแน่นเป็นพิเศษเลยครับแล้วเท่าที่จับดูมันก็เพิ่มความหนาด้วยนะครับบริเวณนี้ผมว่าจุดนี้ดีสำหรับคนที่เล่นฟุตบอลนะครับเวลาปะทะกับคนอื่นมันจะช่วยป้องกันตรงตะตุ่มเราได้ดีจากรองเท้าสตั๊ดของคนอื่นเนี่ยแหละครับโดยส่วนเท้าด้านบนบริเวณที่งอเนี่ยเหมือนเขาตั้งใจทำมาให้มันมีการระบายอากาศที่ดีจากเนื้อผ้าที่ผมเห็นนะครับถัดมาที่ด้านข้างของบริเวณเท้าเรานะครับมันจะมีการเสริมบริเวณนี้ครับหนาขึ้นมานิดนึงสีเทาๆส่วนปลายเท้าเนื้อผ้ามันก็จะมีความแตกต่างเล็กน้อยจากบริเวณสีดำนะครับผมว่าเทียบกับทาบิโอนี่สูสีเลยครับฟีลลิ่งนุ่มนวลความพรีเมียมความกระชับตัวปลายเท้ามันก็จะเหมือนนุ่มๆนิดนึงมาต่อกันที่กิ๊บบริเวณฝ่าเท้านะครับเขาจะเน้นที่ปลายเท้าเราค่อนข้างหลายปุ่มนิดนึงตัวยางของเขาจะเป็นลักษณะกลมๆอย่างนี้นะครับส่วนฝ่าเท้าเขาจะกระจายกันไม่ถี่มากเท่าปลายเท้าเส้นสีดำๆเนื้อผ้ามันจะแซะล่องลงไปนะครับตัวนี้ผมคิดว่ามันช่วยในการระบายอากาศครับเพราะตรงนี้เขาบอกอยู่ Air Channel ผมก็คิดว่าน่าจะหมายถึงในการแซะล่องสีดำๆตรงกลางที่ฝ่าเท้าของถุงเท้าเนี่ยแหละครับเน้นเรื่อง Anatomy ป้องกันแผลรองเท้ากัดแล้วก็ Air Channel ส่วนยางที่ส้นเท้าก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับบริเวณฝ่าเท้านะครับโดยตรงนี้เขาก็จะมีเลขไซส์เขียนมาเลยนะครับคู่นี้ผมยังไม่เคยลองใช้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอใส่เพื่อสัมผัสฟีลลิ่งเล็กน้อยก็เข้าใจนิดนึงว่าทำไมเขาต้องบอกวิธีใส่นะครับเพราะว่าถุงเท้ามันค่อนข้างกระชับมากๆเลยเวลาใส่ดึงขึ้นไปเนี่ยอาจจะยากนิดนึงการที่เขาบอกให้เราพับส่วนด้านในออกมาด้านนอกก่อนแล้วค่อยใส่เนี่ยมันก็อาจจะช่วยให้ง่ายนิดนึงตอนนี้ผมใส่ข้างขวาอยู่นะครับอันนี้เป็นข้างซ้ายฟีลลิ่งดีมากๆเลยครับได้ความรู้สึกนุ่มนวลความกระชับเบื้องต้นผมค่อนข้างชอบนะครับก็ตัวนี้ใส่ไปก็อยู่ที่ครึ่งแข้งพอดีนะครับจริงๆคู่นี้มันมีสีขาวนะครับแล้วผมก็อยากได้สีขาวเพราะมันเข้ากับรองเท้าฟุตบอลที่ผมใส่นอกจากนี้เนี่ยบริเวณส้นเท้านะครับมันก็มีปุ่มยึดเกาะขึ้นมาบริเวณด้านบนด้วยนะครับก็จะเป็นข้อแตกต่างกับถุงเท้าคู่อื่นที่รีวิวมาจะมีแค่บริเวณฝ่าเท้านะครับโดยเมื่อเราพลิกดูจากด้านในของถุงเท้านะครับก็จะเห็นว่าของฟอลก้ามีตัวยางยึดเกาะด้านในด้วยนะครับลักษณะเหมือนด้านนอกมีตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นมาจนถึงส้นเท้าเลยนะครับเรียกว่าความพรีเมียมหรือดีเทลนี่ไม่แพ้คู่อื่นๆเลยนะครับตอนนี้ผมใส่ข้างขวาอยู่ไอ้ตรงนี้ที่มันป้องกันตรงตะตุ่มเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างกระชับเลยนะครับจากที่ผมบรรยายความรู้สึกของเนื้อผ้ามาทั้งหมดไม่ต้องสงสัยครับ3คะแนนเต็มผมคิดว่าน่าจะระบายอากาศได้ดีนะครับความกระชับนี่ก็ไม่ต้องสืบครับดีเยี่ยมส่วนตัวผ้าผมว่าสูสีกับทาบิโอเลยครับความรู้สึกดีมากๆส่วนเรื่องของการยึดเกาะและความทนทานนะครับเนื่องจากตัวนี้ผมเพิ่งได้มาผมขอเอาไปใช้จริงก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาให้คะแนนนะครับแต่เท่าที่ดูมาเนี่ยตัวยึดเกาะมันมีโอกาสหลุดได้เหมือนกันนะครับจากที่ดูมาจาก YouTube ช่องอื่นๆของต่างประเทศนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่ามันจะหลุดง่ายแค่ไหนจากการใช้งานของผมเดี๋ยวขอถอดถุงเท้าแป๊บนึงนะครับก็คู่นี้ผมฝากพี่ซื้อมาจากเยอรมันนะครับจริงๆผมอยากได้สีขาวแต่เท่าที่หามาเนี่ยสีขาวมันไม่มีก็ได้มาเป็นสีดำแทนปกติรองเท้าฟุตบอลผมจะชอบใส่ถุงเท้าสีขาวให้มันเข้ากันมากกว่าก็ถ้ามันใช้ดีจริงผมก็อาจจะไปหาสีขาวมาใช้ในภายหลังใหม่นะครับสุดท้ายเดี๋ยวผมขอมาสรุปนะครับว่าแต่ละคู่มันเหมาะกับใครบ้างนะครับตัวนี้ที่เพิ่งรีวิวไปอาจจะไม่ 100% เพราะยังไม่เคยใช้จริงนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าคุณภาพมันยอดเยี่ยมมากๆถ้าเรื่องดีเทลเนี่ยใครชอบแบบมินิมอลก็อาจจะไม่ชอบลายที่มันมีตรงนี้เท่าไหร่แต่ถ้าเรื่องเนื้อผ้าฟีลลิ่งเนี่ยผมว่าถ้าใครชอบของดีเนี่ยตัวนี้ก็ไม่น่าพลาดครับแต่แน่นอนว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงนิดนึงเพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูนะครับในส่วนของ V-Foot นะครับตัวนี้มันก็จะหนานุ่มหน่อยเหมาะกับคนที่ชอบวิ่งในที่อากาศหนาวนิดนึงหรือชอบความหนานุ่มของถุงเท้าขณะที่ตัวเองวิ่งนะครับแต่ความกระชับและความสเปซิฟิกของเนื้อผ้าในแต่ละส่วนอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าฟอลก้าหรือว่าทาบิโอนะครับซึ่งทั้งความยาวของถุงเท้าและก็เนื้อผ้ามีให้เลือกแตกต่างกันไปเหมาะกับเพื่อนๆหลายคนแล้วแต่ความต้องการนะครับราคาก็อาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงอยู่ที่900 บาทต่อคู่นะครับ
ส่วนทาบิโอนะครับคุณภาพกับราคาผมว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลกันเลยครับส่วนตัวนี้จาก Shopee เทียบกับราคาเนี่ยไม่แย่เลยนะครับผมว่ามีติดรถไว้สักคู่เผื่อลืมถุงเท้าไปที่สนามเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรเลยสำหรับคนที่ใส่วิ่งระยะสั้นต้องการความบางความกระชับระบายอากาศดีหรือมีการเปลี่ยนทิศทางบ่อยๆนะครับรวมไปถึงคนที่ชอบเตะฟุตบอลแบบผมนะครับตัวทาบิโอหรือฟอลก้านะครับผมว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับส่วนใครที่ต้องการความหนานุ่มหน่อยนะครับวิ่งในสภาพอากาศหนาวนะครับวิ่งในระยะทางยาวหรือมาราธอนตัวนี้ก็อาจจะเหมาะนะครับ V-Foot Grit Sock ครับซึ่งจริงๆในแต่ละแบรนด์เนี่ยมันมีความหนาความสั้นความยาวของถุงเท้าแตกต่างกันไปหมดนะครับเพื่อนๆสามารถไปเลือกดูกันได้เลยนะครับถ้าถามความรู้สึกผมว่าชอบคู่ไหนมากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับผมคงให้ทาบิโอครับจากที่ได้ใช้งานมาเนื่องจากประเทศเราเป็นประเทศที่ร้อนนิดนึงเตะบอลในช่วงเย็นก็ยังอบอ้าวอยู่การที่มันมีระบายอากาศในทุกๆส่วนแบบนี้เนี่ยครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็นิ้วเท้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยใส่แล้วมันป้องกันช่วงบริเวณปลายเท้าได้ดีมากรวมไปถึงการยึดเกาะเนี่ยก็ทำได้ไม่เลวเลยครับแม้จะมีรอยยางหลุดที่ส้นเท้าบ้างก็ตามรองลงมาก็จะเป็นตัว V-Foot นะครับเนื่องจากเนื้อผ้าเนี่ยผมว่าตัวทาบิโอยังทำออกมาได้ละเอียดและสเปซิฟิกมากกว่าแต่ก็ต้องบอกว่าการยึดเกาะเนี่ยโดดเด่นมากๆเพราะเขาให้ยางยึดเกาะมาทั้งด้านในและก็ด้านนอกนะครับก็ขอให้ตัวนี้เป็นอันดับที่2ในใจของผมนะครับอีกอย่างตัวนี้ที่ผมเลือกมาเนี่ยผ้ามันไม่ได้บางเท่ากับตัวทาบิโอก็อาจจะไม่เหมาะกับสภาพอากาศในไทยเท่าไหร่แต่แบรนด์ของเขาก็มีแบบบางอยู่ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับส่วนคู่นี้เนี่ยเทียบกับราคา80 บาทของมันเนี่ยแล้วก็ความทนทานการใช้งานไม่เลวเลยนะครับพกติดรถได้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็ต้องให้คู่นี้เป็นอันดับ3นะครับส่วนคู่นี้เพื่อความยุติธรรมขอยังไม่จัดอันดับนะครับเดี๋ยวขอไปลองใช้จริงก่อนแล้วเดี๋ยวมารีวิวอีกทีก็เท่าที่พูดมาราคามันอาจจะไม่ได้ตรงกับที่ผมบอกเป๊ะๆนะครับขึ้นอยู่กับช่วงที่เพื่อนซื้อราคาโปรโมชั่นในอินเทอร์เน็ตหรือว่าถ้าฝากคนอื่นไปซื้อราคาก็จะแตกต่างกันไปแต่ละประเทศนะครับผมก็ขอส่งท้ายคลิปนะครับถ้าใครชอบคลิปดีๆเปรียบเทียบของละเอียดแบบนี้นะครับฝากติดตามคลิปอื่นๆในช่องด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์สิ่งที่อยากให้ทำศิลปะสวยๆด้านหลังก็สามารถไปดูตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับแล้วถ้าใครสนใจสินค้าเหล่านี้ในคลิปของผมนะครับสามารถกดลิงก์ข้างใต้ได้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย